สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาทำมาร์กปรับสีผิวให้กระจ่างใสและผิวอ่อนนุ่มด้วยแป้งกรัมนะคะแป้งกรัมก็คือแป้งหัวลูกไก่นั่นเองค่ะถ้าใครหาซื้อแป้งกรัมไม่ได้ค่ะแนะนำว่าให้เอาถั่วหัวลูกไก่มาปั่นให้ละเอียดกรองนะคะปั่นแล้วกรองค่ะนะคะสำหรับแป้งกรัมนี้ก็มีประโยชน์เยอะนะคะสำหรับผิวพรรณนะคะแป้งกรัมนี่ทำให้ผิวขาวใสผิวกระจ่างใสแล้วก็ผิวอ่อนนุ่มชุ่มชื้นด้วยนะคะแป้งกรัมนี้นะยังมีคุณสมบัติที่ช่วยให้สาวๆนั้นนะมีผิวหน้าที่ขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติด้วยล่ะค่ะสำหรับแป้งกรัมนะวันนี้เราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะท่านผู้ชมหาชามผสมที่สะอาดมาเลยค่ะแล้วใส่แป้งกรัมลงไป1ช้อนชาค่ะทำมาร์กแต่ละครั้งนะคะไม่ควรทำเยอะนะคะทำแค่พอใช้ในแต่ละครั้งก็พอค่ะคุณจะทำครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะให้พอแค่ใช้ในต่อครั้งนะคะแต่สำหรับวันนี้แขกทำให้รับชมเนาะแขกใช้แป้งกำอยู่ที่1ช้อนชาแล้วก็วัตถุดิบต่อไปที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือนมสดเลยค่ะเราจะใช้นมสดอยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะคะนมสดนี่ก็อุดมไปด้วยไบโอตินและวิตามินมากมายที่จะช่วยเพิ่มคอลลาเจนในผิวต่อต้านริ้วรอยช่วยให้ผิวดูเฟิร์มและกระชับรูขุมขนทำให้ผิวเนียนนุ่มและยืดหยุ่นค่ะเมื่อใส่นมไปแล้วก็ควรผสมให้เข้ากันค่ะสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะจะเรียกว่าเป็นสครับผิวก็ได้นะคะสูตรนี้ทำแล้วผิวขาวใสนะคะผิวขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะเหมาะสำหรับสาวๆเลยนะคะจริงๆแล้ววัตถุดิบก็หาได้ไม่ยากนะคะท่านผู้ชมเนาะหาซื้อแป้งกรัมไม่ได้เอาถั่วหัวลูกไก่มาปั่นให้ละเอียดเลยค่ะวัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือขมิ้นผงเลยค่ะวันนี้เราจะใช้ขมิ้นผงอยู่ที่1ช้อนโต๊ะ1ช้อนชานะคะท่านผู้ชมพูดผิดตลอดเลยขมิ้นผงทำให้ผิวพรรณนุ่มนวลขาวผ่องใสและดูเนียนช่วยรักษาสิวเซียนสิวอุดตันและสิวผดช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยเมื่อใส่ขมิ้นลงไป1ช้อนชาแล้วคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะจนกว่าที่เราจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยค่ะค่อยๆคนไปนะคะท่านผู้ชมเนาะเห็นไหมคะเมื่อคนไปแล้วนะเนื้อสัมผัสนี้สวยงามมากๆนะคนจนฝ่าเราจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยเป็นที่น่าพอใจเราหลังจากนั้นมาดูวิธีใช้กันเลยค่ะวิธีใช้นี่ก็ใช้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะสูตรนี้ใช้ทาให้ทั่วผิวหน้านำสูตรมาทาให้ทั่วผิวหน้าและลำคอของเราเลยค่ะแล้วก็นวดด้วยปลายนิ้วให้เบาๆนะคะสูตรนี้ทำได้บ่อยด้วยนะคะนวดไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะนวดไปจนกว่าเราจะพอใจนั่นแหละค่ะแล้วทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะคะทิ้งเอาไว้บนผิวของเราจนแห้งจากนั้นจึงไปล้างออกด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นนะคะนอกจากนี้คุณยังสามารถนำมาพอกบริเวณรอบดวงตาใต้วงแขนหัวเข่าและข้อศอกได้เช่นกันนะคะเพื่อปรับสภาพผิวที่หมองคล้ำดำกร้านให้อ่อนนุ่มชุ่มชื้นนะคะเนาะเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ผิวพรรณที่สวยงามแล้วก็ค่อยๆขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติได้แล้วนะคะเนาะใต้รักแร้ใต้วงแขนของเรานี่ใช้ได้เลยค่ะนะคะถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ